จ้ะสวัสดีครับพี่น้องปองปายสู้ผู้สุขคนครับสวัสดีพี่น้องทั้งฟังไทยแล้วก็ฟังลาวนะครับพี่น้องแล้วก็พี่น้องอยู่ทางต่างประเทศทุกๆคนทุกท่านนะครับเด้อวันนี้มาพอกับช่องเลี้ยวกาผ้าแซ่บครับสิมาพาพี่น้องมากินอันนี้เลยครับโซ่กันโอ้มีลายใหม่แหละได้ที่กินเหมือนแต่พี่น้อง ไม่ลายแต่นี่กุ้งครับพี่น้องกุ้งหนึ่งแล้วกับมึกหนึ่งเสียบไม้ครับเป็นแนวเด็ดเลยครับปลาที่เป็นกรอบพี่น้องกินกับน้ำจิ้มซีฟู้ดครับแล้วก็น้ำไอ้ส้มตำพี่น้องเห็นมาเลยไม่เห็นหรอกนะน้ำส้มตำค่าครบเลยกระสิย่างนะพี่น้องขออนุญาตบาดข้ามนะครับนะกินกันเลยครับขั้นตอนแรกกันสิจิ้มน้ำจิ้มนี่นะพี่น้องแซ่บครับน้ำจิ้มนี่ออกเปรี้ยวเข้มหวานตัดพี่น้องให้ก่อนรสชาติคุณครับปักว่างวันนี้เนาะตายหมด ขอโทษครับกุ้งนิดนึงครับครับฝากพี่ๆน้องๆนะครับไปกดไลค์กดแชร์ครับพี่น้องกดติดตามนะครับกระดิ่งแจ้งเตือนครับเพื่อที่จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของเรียวกาพัสสันหรือว่าเบาเบียครับ แล้วก็ฝากอีก2 ทางหนึ่งนะครับนะช่องทางหนึ่งของในทาง Facebook แฟนเพจพี่น้องฝากไปกดติดตามเลยนะครับแล้วก็กดไลค์กดแชร์ที่เก่าครับเป็นมีข้อความอย่างทักมาได้เลยครับนะหรือว่ามีอย่างผิดพลาดเขาครับแต่คลิปใดขึ้นกันครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับซื้อเดียวกันนะครับนะลูกกาผ้าแสบด้วยกันงานจดจำแซ่บหัวกุ้งกับมันนี่เดี๋ยวจ้ะ
อันนี้ต้นคายเนาะเอาหัวมาจากไข่ไหมมันกำลังสิแตกเนาะแล้วมันเสียบมาปลูกกึ่งงามๆครับเนี่ยค่ะนี่ต้นมะปีอันนี้ขมิ้นเห็นบอยขอยมีธรรมชาติสวยงาม จิ้มน้ำส้มตำแซ่บเนี่ยครั้งนี้ร้านหลายแบบ6 ครั้งงามตายลูกต้องหลับปกหน่อยจับมันกินคือสิลำบากพี่น้องและถ้าเราได้การกินความเนี้ยช่วงนี้ก็อดสมบูรณ์สาเบิ่งก่อนนะครับนะฉากพื้นหลังเก่าๆครับเดิมๆเดี๋ยวรอการถ่ายเดือนหน้าครับพี่น้องไปหาถ่ายบรรยากาศกินท่ามกลางบรรยากาศแซ่บๆกุ้งหลายพี่น้องพักจะกินนะพักก็สดกันพักไปหน่อยแซ่บไปแล้วครับ
อาจจะกินมันยากหรอกพี่น้องเก็บแต่ละคลิปเพราะว่าบางคนอาจจะเบิ่งว่าจบคลิปกันอะไรพี่น้องสังเกตมาเบิ่งล่ะผู้ใดเบิ่งจบคลิปยกมือขึ้นนะคอมเมนต์แต่ละผู้ใดบ่ถิ่มบ่ปากันนะครับหอดอันสัญญาไว้ว่าขั้นหอด10,000 ซับนะครับผู้ใดอยู่กันโดนแจกของนะครับพี่น้องของสมน้ำหนาคุณนะครับเป็นน้ำหอมนะครับว่าเบอร์กอนมาเป็นยี่ห้อยังอย่าลืมนะครับนะถึง10,000 ซับเมื่อไหร่แจกของให้FC เฮ้าครับโทษฐานดูร่วมกันโดนแบบซินี่คำถามความเป็นธรรมนะคำถามง่ายครับกินไปแล้วพี่น้องพกไหมเหลือ3 ไม้ครับทั้งหมดมี9 ไม้พ่อกันครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับสุดท้ายแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับวันนี้เรียกโอกาสภาคแสบกสิกรโตก่อนนะครับกสิกรขอกล่าวคำบาสวัสดีครับดูดีมีแห้งสุขุมทุกคนนะครับเด้อพบกันคลิปหน้าครับ